สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุปเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เรียกได้ว่าคอขาดบาดตายเลยทีเดียวสำหรับคนในวงการนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่อง carding machine หรือเครื่องสั่งเส้นใยรวมถึงวิธีการบำรุงรักษาที่ถูกต้องครับเราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากคู่มือทางเทคนิคกันแบบเน้นๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันและทำงานได้อย่างปลอดภัยที่สุดครับ สำหรับประเด็นหลักๆที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้จะมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกันครับ เริ่มจาก 1. อันตรายจากเครื่องจักร 2. ระบบการ์ดป้องกันความปลอดภัย 3. การปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย และ 4. การบำรุงรักษาที่ถูกวิธีครับ เพราะแน่นอนว่าการเข้าใจความเสี่ยงคือก้าวแรกของการทำงานให้ปลอดภัยนั่นเองครับ มีคำกล่าวหนึ่งจากเอกสารต้นฉบับที่เขียนไว้อย่างชัดเจนและน่าตกใจมากครับ เขาบอกว่าเครื่องสั่งเส้นใยได้รับการยอมรับมานานแล้วว่าเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่อันตรายที่สุดในอุตสาหกรรม ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เราต้องตระหนักไว้เสมอเลยแหละครับ เพราะถ้าพลาดแค่นิดเดียวเครื่องจักรตัวนี้ไม่มีคำว่าปราณีแน่นอน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเนื้อหาที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ถึงสำคัญมากๆ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่ากับหัวข้อที่ 1อันตรายจากเครื่องจักร อย่างที่บอกไปครับ การรู้ว่าจุดเสี่ยงอยู่ตรงไหน คือด่านแรกของการป้องกันครับ ลองดูภาพนี้นะครับ ถ้าเพลาหมุนไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรเลย มองเผินๆ มันอาจจะดูเรียบๆ ไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเพลาที่หมุนด้วยความเร็วเนี่ย มันสามารถดึงเอาเสื้อผ้าหลวมๆ หรือแม้กระทั่งเส้นผมของเราเข้าไปพันได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุของการบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นสูญเสียอวัยวะได้เลยครับแต่พอเราติดตั้งการ์ดตาข่ายป้องกันเข้าไปครอบคลุมเพลาตัวเดียวกันนั้นอย่างแน่นหนาความเสี่ยงที่ว่านี้ก็จะถูกตัดออกไปเลยละครับทีนี้จุดอันตรายที่พบบ่อยมีอะไรบ้างข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่หมุนอย่างพวกเฟืองมูเล่เพลาหรือจะเป็นจุดหนีบตามลูกกลิ้งโซ่และสายพานรวมไปถึงชิ้นส่วนที่มีหน้าที่ตัดและอัดด้วย จุดพวกนี้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะดึงเอาเส้นผม เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับเข้าไป และแน่นอนครับว่ามันอันตรายสุดๆต่อนิ้วมือและแขนเรา ประเด็นก็คือคนเราเนี่ยบางทีก็อาจจะมีพลั้งเผลอกันได้ใช่ไหมครับ แต่จุดอันตรายพวกนี้มันไม่เคยปราณีเลย ถ้าเราเอาตัวเข้าไปใกล้โดยไม่ระวัง ผลลัพธ์คือรุนแรงแน่นอนครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2ครับระบบการ์ดป้องกันความปลอดภัยซึ่งนี่แหละคือพระเอกที่จะมาเป็นประการด่านแรกในการปกป้องพวกเราจากอันตรายระบบขับเคลื่อนที่เป็นโซ่และเฟืองเปลยๆแบบนี้คือนิยามของคำว่าจุดหนีบที่แท้จริงเลยครับมันพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างที่ไปสัมผัสโดนทันทีแต่พอมีการติดตั้งการ์ดป้องกันสีแดงครอบทับระบบทั้งหมดเอาไว้มันก็ช่วยแยกคนทำงานออกจากความเสี่ยงได้อย่างเด็ดขาดนี่คือตัวอย่างของการออกแบบความปลอดภัยที่ตัดจบปัญหาได้ตั้งแต่ต้นทางเลยล่ะครับอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือระบบสายพานและมูเล่ที่มีความเร็วสูงครับการติดตั้งฝาครอบแบบปิดทึบเนี่ยถือเป็นกฎเหล็กที่ต่อรองไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่เร็วและแรงขนาดนี้จำเป็นต้องมีฝาครอบที่แข็งแรงและต้องปิดไว้ตลอดเวลาที่เครื่องทำงานเพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับจะมาเปิดทิ้งไว้ไม่ได้เด็ดขาดเลยแล้วทุกคนคิดว่าการป้องกันที่ดีควรเป็นยังไงครับข้อมูลตรงนี้สรุปมาได้น่าสนใจมากเขาบอกว่าการที่ดีเนี่ยต้องป้องกันอันตรายได้ตั้งแต่เริ่มทำงานเลยและต้องการไม่ให้อวัยวะของเราเข้าไปใกล้จุดอันตรายได้ที่สำคัญคือต้องไม่ไปเกะกะหรือขัดขวางการทำงานตามปกติด้วยนะครับคือเรายังต้องมองเห็นและควบคุมเครื่องจักรได้ออกแบบมาให้พอดีกับเครื่องแต่ละรุ่นและเวลาที่เครื่องหยุดแล้วเนี่ยตัวการ์ดก็ต้องเปิดออกเพื่อตรวจสอบและซ่อมบำรุงได้ง่ายด้วยครับเรียกว่าต้องปลอดภัยและใช้งานได้จริงควบคู่กันไปครับเข้าสู่หัวข้อที่ 3 ของเรากันครับการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยเมื่อเครื่องจักรและฮาร์ดแวร์พร้อมแล้วคนทำงานก็ต้องมีระเบียบวินัยที่เป๊ะไม่แพ้กันครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลมากครับอย่างที่เราเห็นแผงควบคุมส่วนกลางแบบนี้ช่วยให้เราสามารถสั่งการและตรวจสอบการทำงานของเครื่องจักรได้จากสเตชันที่ปลอดภัยครับมันช่วยลดความจำเป็นที่เราจะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆจุดอันตรายตอนที่เครื่องกำลังเดินอยู่ซึ่งนี่ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุและมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานระดับยุโรปและน่าสนใจมากๆก็คือโหมด Limited Inch หรือที่บางทีเรียกว่า Super Slow Crawl ครับโหมดนี้จะล็อกความเร็วของเครื่องจักรให้อยู่ที่แค่ 2 เมตรต่อนาทีเท่านั้นและที่เจ๋งคือมันใช้ระบบควบคุมแบบกดค้างหรือ Hold to Run ครับหมายความว่าเราต้องเอานิ้วกดปุ่มค้างไว้เครื่องถึงจะขยับถ้าปล่อยมือปุ๊บเครื่องหยุดปั๊บระบบนี้ทำให้เราสามารถตรวจเช็คการทำงานของเครื่องจักรด้วยสายตาได้อย่างปลอดภัยสุดๆ โดยไม่ต้องไปเสี่ยงกับความเร็วรอบสูงๆเลยครับ ทีนี้มาถึงข้อควรระวังที่สำคัญกันบ้างครับ เริ่มที่การเตรียมความพร้อมก่อนเลย ความปลอดภัยเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่เราจะกดปุ่มเปิดเครื่องอีกนะครับ กฎเหล็กเลยก็คือต้องเป็นคนที่ผ่านการอบรม และได้รับอนุญาตแล้วเท่านั้นถึงจะคุมเครื่องได้ ต้องทำตามคู่มืออย่างเคร่งครัด ใส่ชุด PPE ให้ครบถ้วน เสื้อผ้าต้องรัดกุมไม่หลวมรุ่มร่าม และที่สำคัญมากๆคือต้องถอดเครื่องประดับทุกชิ้นออกให้หมดก่อนเริ่มงานครับ เพราะของพวกนี้แหละตัวดีเลยที่มักจะโดนเครื่องจักรเกี่ยวเข้าไปพอกดปุ่มให้เครื่องทำงานปั๊บกฎระหว่างปฏิบัติงานยิ่งต้องเข้มงวดแบบสุดๆไปเลยครับข้อแรกห้ามถอดการ์ดป้องกันออกเด็ดขาดข้อ2ระวังอย่าให้มือหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเข้าใกล้จุดหมุนและจุดหนีบและข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับห้ามพยายามดึงชิ้นงานที่ติดขัดออกในขณะที่เครื่องกำลังวิ่งอยู่อย่างเด็ดขาดข้อมูลย้ำชัดมากว่านี่คือสาเหตุหลักของอุบัติเหตุร้ายแรงเลยครับต้องหยุดเครื่องให้สนิทก่อนเสมอถึงจะเข้าไปจัดการได้และก็อย่าลืมตรวจเช็คความพร้อมของเครื่องจักรทุกครั้งก่อนเริ่มงานด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนการเดินเครื่องที่ถูกต้องจะเริ่มจากการกดปุ่มสตาร์ทบนแผงควบคุมเพื่อจ่ายไฟครับจากนั้นก็หมั่นคอยตรวจสอบและปรับความตึงของสายพานให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเวลาป้อนวัสดุเข้าเครื่องก็ต้องระมัดระวังให้ดีห้ามให้มีของแข็งหลุดรอดเข้าไปเด็ดขาดและสุดท้ายต้องคอยเคลียร์เส้นใยที่ออกมาที่ปลายทางอย่างสม่ำเสมอครับเพราะถ้าปล่อยให้มันสะสมจนล้นเนี่ยนอกเนื้อมอเตอร์จะทำงานหนักจนอายุการใช้งานสั้นลงแล้วมันยังเพิ่มความเสี่ยงที่เราจะต้องเข้าไปวุ่นวายแก้ปัญหาตอนเครื่องอุดตันอีกด้วยครับเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับหัวข้อที่4การบำรุงรักษาที่ถูกวิธีขอบอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญตีคู่มากับการใช้งานประจำวันเลยละครับท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับหยุดล็อกแขวนป้ายและตรวจสอบ4คำนี้คือกฎทองคำของการซ่อมบำรุงครับก่อนที่จะมีการถอดการ์ดป้องกันใดๆออกหรือก่อนจะล้วงมือเข้าไปในเครื่องจักรเราต้องทำตามโปรโตคอลนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อให้มั่นใจแบบ 100% ว่าเครื่องจักรหยุดสนิทและไม่มีพลังงานหลงเหลืออยู่นี่คือขั้นตอนพื้นฐานที่สุดที่จะปกป้องชีวิตของคนทำงานครับกฎการล็อกและแขวนป้ายเตือนหรือที่เรียกกันว่าโลโต้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างมีตรรกะและรัดกุมมากครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุประเภทที่ว่ามีคนเผลอไปกดเดินเครื่องตอนที่ช่างกำลังซ่อมอยู่กฎมีอยู่ว่าคนที่จะถอดการ์ดได้ต้องเป็นช่างที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นต้องปิดสวิตช์ไฟหลักใส่กุญแจล็อกแขวนป้ายเตือนให้เห็นชัดเจนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครมาเดินเครื่องได้และที่สำคัญที่สุดคือกฎข้อนี้ครับผู้ที่ทำการล็อกต้องเป็นผู้ปลดล็อกด้วยตนเองเท่านั้นห้ามฝากเพื่อนปลดเด็ดขาดครับเพื่อเป็นการการันตีว่าช่างคนนั้นทำงานเสร็จและออกมาจากจุดอันตรายเรียบร้อยแล้วจริงๆส่วนตารางการบำรุงรักษาก็จะถูกแบ่งตามความถี่อย่างชัดเจนครับเพื่อให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดอย่างงานรายวันก็จะเน้นไปที่การทำความสะอาดพวกฝุ่นและเศษเส้นใยตามจุดป้อนลูกกลิ้งและจุดปล่อยออกส่วนงานรายสัปดาห์ก็จะต้องมาเช็คความแน่นของน็อตสลักเกลียวดูการสึกหรอของลูกกลิ้งและเช็คความตึงสายพานครับพอครบทุกๆ500ชั่วโมงก็จะถึงเวลาที่ต้องอัดจาระบีหล่อลื่นตลับลูกปืนทั้งหมดการทำตามตารางอย่างเคร่งครัดและเป็นระบบแบบนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากชิ้นส่วนที่เสื่อมสภาพได้มหาศาลเลยครับก่อนจะลากันไปในวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากให้ลองเก็บไปคิดดูครับการละเลยหรือการแอบข้ามขั้นตอนความปลอดภัยง่ายๆเพียงเพื่ออยากจะทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นนิดหน่อยเนี่ยมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราอาจจะต้องสูญเสียอวัยวะหรือกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตหรือไม่ข้อมูลทั้งหมดที่เราสรุปมาในวันนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่ากฎระเบียบและอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญแต่มันคือสิ่งที่จะช่วยให้ทุกคนกลับบ้านไปหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัยในทุกๆวันหวังว่าบทสรุปเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ